สวัสดีครับทุกคนมาพบกับพีท X New Lifestyle นะครับซึ่งวันนี้พีทจะมาเล่าเกี่ยวกับสไตล์การตกแต่งที่ชื่อว่า Mid Century Modern นะครับเป็นการตกแต่งโมเดิร์นในแบบย้อนยุคนิดนึงแต่ก็มีความเก๋มีความเรโทรใดๆต่างๆนะครับลองมาดูนะครับว่าสไตล์นี้จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงและสนใจแค่ไหนก่อนที่พีทเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าสไตล์ Mid Century Modern จะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Condo New ด้วยนะครับมี1 2 3 4ยังไงบ้างจะเริ่มต้นยังไงบ้างแต่ความเป็นสไตล์เนี้ยใช่แหละทุกเฟอร์นิเจอร์ทุกตัวมันเป็นทรงเลขาคณิตแต่มันจะมีบางดีไซน์ที่มีความโมเดิร์นแต่โมเดิร์นที่ไม่ได้หวือหวามากสไตล์ Mid Century Modern นะครับด้วยสไตล์นี้เป็นสไตล์ที่หลายคนเนี่ยอาจจะพูดได้ว่าเป็นยุคโมเดิร์นแรกเริ่มนะครับเพราะว่ามันเกิดในช่วงปี1950จริงๆมันมีโมเดิร์นมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่เหมือนเขาอะได้รวบรวมต่างๆมันเป็นโมเดิร์นแต่ในยุคนี้มันอาจจะดูไม่โมเดิร์นมากนะครับแต่ในยุคนั้นอะมันเป็นยุคที่โมเดิร์นในขณะนั้นแล้วเนาะซึ่งส่วนใหญ่ในสไตล์นี้เขาก็จะใช้รูปทรงเลขาคณิตไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถาปัตยกรรมต่างๆหรือว่าตัวเฟอร์นิเจอร์เองก็ตามนะครับใช้แพทเทิร์นซ้ำๆใช้สีสันที่แบบมันมีความเป็นเอกลักษณ์มีความเท่มาผสมมารวมกันให้ดูคูลให้ดูเท่มากขึ้นนะครับพีทมองว่ามันเป็นอะไรที่เท่ดีแล้วก็คือเอาง่ายๆคือหาเฟอร์นิเจอร์มาจัดแต่งบ้านได้ง่ายและดูเท่มากขึ้นนะครับก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ Mid Century Modern เนี่ยมันคืออะไรเนาะโดยที่พีทก็ได้เกริ่นไปบ้างแล้วล่ะว่าในสไตล์เนี่ยมันก็จะมีความโมเดิร์นในช่วงยุคแรกๆนะครับซึ่งความเป็นสไตล์เนี้ยจะมีที่มาที่ไปยังไงเกิดจากใครเนี่ยพีทอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะเพราะว่าในอินเทอร์เน็ตมีเพียบเลยแต่พีทจะมาพูดถึงแก่นของมันว่าถ้าเราจะออกแบบสไตล์เนี้ยเราจะมี1 2 3 4ยังไงบ้างจะเริ่มต้นยังไงบ้างซึ่งในสไตล์นี้ก็เริ่มจากเราต้องคำนึงถึงการออกแบบที่เรียบง่ายก่อนยกตัวอย่างให้เห็นภาพในเบื้องต้นก่อนแล้วกันเนาะอย่างเช่นแบบบ้านเก่าๆอ่ะที่ในยุคที่พูดได้ว่าเป็นยุคที่พ่อแม่เราอ่ะเป็นแบบช่วงในวัยหนุ่มสาวในวัยเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบบ้านทรงๆหนึ่งที่เป็นแบบบ้านที่มีความโมเดิร์นมันก็จะมีความแบบโมเดิร์นสีขาวเรียบง่ายเป็นบ้านเดี่ยวที่มีแบบกันศาสตร์มีเชดดิ้งอะไรอย่างเงี้ยในส่วนต่อไปเนี่ยก็คือแพทเทิร์นของมันแพทเทิร์นที่มีความเขาเรียกซ้ำๆอย่างเช่นระแนงไม้ก็มีความซ้ำๆเสาก็มีความซ้ำๆในระยะที่เท่าๆกันมันก็จะเป็นรูปทรงที่แบบเรียบง่ายแต่มันมีฟังก์ชันในตัวของมันเองนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของสีสันของสไตล์เนี้ยก็จะมีเขาเรียกว่ามีสีสันแหละแต่ก็ไม่ได้สีสันที่มันสดมากนักครับมันจะมีความแบบสีตุ่นๆอย่างเช่นสีแดงเนี่ยถ้าสีแดงมันก็จะแบบไม่ใช่สีแดงสดอาจจะเป็นสีแดงเจือสีดำนิดแต่ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยก็อาจจะเป็นสีแบบสีมายองเนสไม่ได้แบบเป็นสีเลมอนจ๋าๆอะไรขนาดนั้นนะครับในส่วนต่อไปมันก็จะเป็นในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ในสไตล์ Mid Century เนี้ยนะก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ทรงเลขาคณิตไม่ว่าจะเป็นทรงกลมทรงเหลี่ยมทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสทรงสี่เหลี่ยมคางหมูอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ทรงประมาณนี้ส่วนโครงสร้างของมันก็จะเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์โชว์โครงสร้างนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่มันเป็นทรงเลขาคณิตอยู่แล้วใช่ปะก็แบบเราก็ใช้เฟอร์นิเจอร์ตัวไหนก็ได้ปะก็ถูกไหมคำถามที่อาร์ตถามมาก็ถูกต้องแต่ความเป็นสไตล์เนี้ยใช่แหละทุกเฟอร์นิเจอร์ทุกตัวมันเป็นทรงเลขาคณิตแต่มันจะมีบางดีไซน์ที่มีความโมเดิร์นแต่โมเดิร์นที่ไม่ได้หวือหวามากมันส่วนใหญ่มันจะออกแนวเรโทรมากด้วยซ้ำเดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบดูเนาะ2 ภาพเปรียบเทียบกันก็อย่างเช่นภาพเก้าอี้ที่เป็นลักษณะ Mid Century เนี่ยก็จะแบบออกแนวเรโทรใช่ไหมก็จะเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ที่โชว์โครงสร้างเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้มีดีไซน์เก๋ๆมีความโมเดิร์นล้ำๆแต่ไม่ได้ล้ำยุคล้ำหน้าหรืออาวองการ์ดหรือว่าหวือหวามากนักประมาณนี้นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นพวกสถาปัตยกรรมที่เรียบง่ายการใช้สีรูปทรงเลขาคณิตอะไรประมาณนี้ซึ่งสเต็ปอะไรพวกนี้ก็คือมันจะเป็นชุดความคิดของ Mid Century Modern ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถนำพวกนี้ไปออกแบบตกแต่งต่อได้เลยนะครับต่อไปเรามาพูดถึงในสไตล์นี้เนี่ยครับมันมีจุดเด่นยังไงบ้างซึ่งตะกี้นี้พี่ได้พูดถึงชุดความคิดของสไตล์นี้แล้วใช่ไหมว่ามันจะมีอะไรบ้างในชุดความคิดนั้นนะมันก็จะมีจุดเด่นๆของมันที่น่าสนใจที่จะดึงมาใช้เพิ่มเติมนะครับจริงๆก็ไม่ได้เพิ่มเติมหรอกแต่พีทอยากจะมาขยายความ
ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างแรกเลยนะครับพี่จะพูดถึงเฟอร์นิเจอร์ก่อนแล้วกันเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะมีความโมเดิร์นแหละอย่างที่บอกไปเนาะแต่ก็จะมีความเรโทรเล็กๆน้อยๆนะครับความเรโทรเนี่ยก็จะเป็นยุคหนึ่งในช่วงยุค90 นะครับด้วยความที่สไตล์เรโทรนะมีความเยอะกว่า Mid Century นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยสไตล์ด้วยยุคเนี่ยก็คือใกล้เคียงกันเลยนะครับในส่วนของต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของสีสันในยุคนี้อย่างที่บอกว่าสีสันก็จะมีความตุ่นเพราะด้วยความสีสันที่ไม่ได้สดมันก็จะมีความแฝงความเท่ของมันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรก็ตามเนี่ยก็จะมีความตุ่นนิดนึงมีความแบบดรอปสีให้มันสีมันไม่สดจนเกินไปนะครับอันเนี้ยซึ่งเราก็นำมาปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ต่างๆโต๊ะต่างๆโต๊ะกลางต่างๆพวกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่นะนำมาจัดวางได้เลยนะครับโดยที่พวกแบบผนังต่างๆก็ยังเป็นสีขาวเรียบๆง่ายๆได้ด้วยเช่นกันนะครับในส่วนต่อไปอันเนี้ยพีทว่ามองว่าก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นจุดเด่นของสไตล์นี้นั่นก็คือเขาเรียกว่า form follow function นะครับหมายถึงอะไรต้องอธิบายก่อนว่า form follow function เนี่ยเราก็จะนึกถึงการใช้งานมาก่อนรูปทรงรูปแบบนะครับพีทก็จะขึ้นตัวอย่างให้ดูแล้วกันว่าในความที่เป็นโมเดิร์นจ๋าๆในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเป็นถ้าพูดถึงบ้านนั้นก็จะเป็นบ้านกล่องสี่เหลี่ยมก็คือเราเห็นรูปทรงที่มันสวยงามก่อนใช่ไหมแต่ถ้าเป็นในยุคที่เป็น mid century modern เนี่ยเราก็จะคิดพื้นที่ภายในเป็นส่วนสำคัญก่อนไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นเนี่ยต้องกว้างขนาดเท่านี้นะคนจำนวนคนเท่านี้กว้างเท่านี้ใช้งานแบบนี้มันก็จะเป็นแบบเหมือนกล่องที่มีความเขาเรียกว่าสเปซแต่ละพื้นที่ก็จะแบบแตกต่างกันแล้วก็นำมารวมผนวกรวมกันเป็นแบบบ้านหลังหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะขึ้นภาพให้เห็นความแตกต่างของมันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึง how do I start with this style นะครับเราจะมาเริ่มตกแต่งสไตล์นี้ได้ยังไงบ้างซึ่งพี่จะพูดถึงใครสำหรับที่ซื้อคอนโดแล้วนะครับก็อยากจะเริ่มต้นตกแต่งในสไตล์เนี้ยคือสเปซมันกำหนดมาแล้วมันต้องเป็นแบบนี้เราจะเพิ่มเติมขยายอะไรไม่ได้มากนักอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาพูดถึงของตกแต่งข้างในแล้วกันให้มันได้ฟิล mid century มากที่สุดนะครับเริ่มต้นจากรูปทรงเฟอร์นิเจอร์ก่อนเลยก็คือมันเป็นพระเอกหลักๆของสไตล์นี้นั่นแหละอย่างยิ่งเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่เนี่ยมันก็จะทำให้เห็นภาพชัดมากที่สุดนะครับโดยที่อย่างที่บอกว่าเลือกทรงเฟอร์นิเจอร์ที่มีความเลขาคณิตนะครับมีความเรโทรหน่อยๆถ้าเป็นอาร์ตเลือกยากไหมว่าแบบพี่ถ้าผมจะตกแต่งอย่างเงี้ยจะเลือกเฟอร์นิเจอร์ได้ยังไงบ้างใช่ไหมถ้าผมตกแต่งเองมันจะแบบเป็นโมเดิร์นก็คือโมเดิร์นไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะไม่รู้ว่ามันยังไงใช่ไหมผมจะแยกไม่ค่อยออกว่ามันแบบอันนี้เป็นโมเดิร์นหรืออันนี้เป็นแบบในสไตล์นี้นะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วก็พี่เข้าใจได้แหละแต่ด้วยเฟอร์นิเจอร์โมเดิร์นจริงๆเราไปเลือกชิ้นไหนก็ได้หมดเลยนะครับแต่เน้นด้วยความที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้เฟอร์นิเจอร์ที่มีความรูปทรงโมเดิร์นเลขาคณิตเรียบง่ายไว้ก่อนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่อย่างเช่นโซฟาก็อาจจะเป็นบุผ้ารูปทรงเรียบง่ายถ้าเป็นโต๊ะอาร์มแชร์ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้อะไรอย่างเงี้ยครับโต๊ะกลางก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่โชว์โครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขึ้นภาพไปดูแล้วกันเนาะมันก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้ซึ่งไม่ว่าจะเป็นพวกโฮมโปรพวก Index Living Mall หรือว่า Global Hall ต่างๆก็จะมีอยู่มากมายอยู่แล้วล่ะเนาะนอกจากเฟอร์นิเจอร์แล้วเนี่ยต่อมาเรามาพูดถึงสีสันบ้างดีกว่าซึ่งสีสันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดใหญ่ๆไม่ต่างจากชิ้นเฟอร์นิเจอร์เลยนะครับเพราะว่าสีสันเนี่ยก็จะบอกถึงสไตล์ได้มากที่สุดนั่นเองแพนโทนก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับสีสันก็จะประมาณนี้สีแดงสีร้อนสีเย็นเนี่ยได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแดงเขียวน้ำเงินอะไรต่างๆก็แต่มันจะมีความดรอปสีที่สีไม่ได้สดมากนักมีความตุ่นๆของสีอย่างที่บอกไปนะครับก็สามารถนำมาใช้ได้ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นชิ้นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆชิ้นตกแต่งชิ้นเล็กพรมหมอนอิงอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกใช้สีประมาณนี้นะครับก็จะทำให้สไตล์ mid century นี่เด่นชัดมากที่สุดครับต่อมานะครับจะพูดในถึงรูปภาพนะครับรูปภาพที่เรานำมาติดฝาผนังนั่นแหละยิ่งติดเยอะๆเนี่ยก็จะมีความเท่ความคูลเนาะซึ่งภาพที่ใช้ครับก็จะเป็นภาพที่มีความเลขาคณิตอีกนั่นแหละ ก็จะมีแบบสี่เหลี่ยมวงกลมรูปฟรีฟอร์ม
ที่มีสีสันอย่างที่บอกก็จะมีสีสันที่มีความตุ่นๆน่ะเลือกมาติดตั้งได้นะครับหรือไม่ก็จะเป็นรูปธรรมชาติต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็นำมาติดตั้งได้เหมือนกันรูปพวกนี้ก็จะใช้ได้หมดเลยนะครับต่อมานะครับพีทก็จะพูดถึงโครงการคอนโดที่นำสไตล์ Mid Century Modern นะครับมาใช้กับโครงการนั่นเองซึ่งเราก็เป็นช่องคอนโดนิวเนาะเราก็เคยไปรีวิวโครงการนี้มาแล้วนะครับก็คือโครงการเมทิสลาดพร้าวนั่นเองซึ่งคุณแบดบีเบนได้รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูรีวิวโครงการนี้ได้เลยนะครับว่ามันจะมีความน่าสนใจมีดีไซน์ยังไงบ้างแต่ต้องบอกว่าแบรนด์เมทิสของ Major Development เนี่ยได้นำสไตล์ Mid Century นะครับมาปรับใช้มาประยุกต์ใช้มาออกแบบไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถาปัตยกรรมก็ดีหรือว่าส่วนอินเท i รียก็ดีนะครับก็จะมีความน่าสนใจมากซึ่งโลโก้เมทิสของเขานะครับเขาก็จะแบบเหมือนได้นำเฟอร์นิเจอร์ในสไตล์เนี้ยมาออกแบบเป็นโลโก้เมทิสพวกแบบเทคต่างๆนะครับอันนี้ก็ดูน่าสนใจซึ่งแบรนด์เมทิสอย่างหลายๆโครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการลาดพร้าวก็ดีพระราม9ก็ดีหรือว่าพัฒนาการก็ดีนะครับเขาก็จะใช้เส้นสายหรือที่พีทบอกไปว่าเป็นแบบแพทเทิร์นซ้ำๆนะครับมาออกแบบตัวในส่วนของฟาซาดก็คือรูปทรงรูปด้านของเขานั่นแหละก็จะมีลายเส้นสายต่างๆบนรูปด้านบนฟาซาดนะครับเขาก็จะใช้สีสันอย่างที่พีทบอกนะมีความแบบตุนๆหน่อยดูน่าสนใจดีด้วยรูปทรงเฟอร์นิเจอร์โคมไฟเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็จะมีความโมเดิร์นในแบบเรโทรนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่น่าสนใจนะครับก็ไปหาดูรีวิวต่อได้เลยเนาะในส่วนของโครงการต่อไปนะครับที่พี่ก็น่าสนใจแล้วพี่ก็ชอบนะครับก็คือโครงการบีทนิกนะครับสุขุมวิท32จาก SC Asset นะครับซึ่งเป็นโครงการที่มีความ Luxury มากๆนะครับโดยที่เขาก็ได้นำ Element ของ Pattern เราก็จะเห็นตัวฟาซาดที่ใช้เขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือนเป็นช่องสี่เหลี่ยมเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบเป็น Pattern ซ้ำๆเป็น Shading เขาเรียกว่าเป็น Shading ที่มีความ Interactive ระหว่างภายนอกกับภายในนะครับซึ่ง Element พวกเนี้ยมันก็จะเป็น Element ที่เกี่ยวกับในสไตล์นี้เช่นกันก็ได้นำมาใช้กับโครงการนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นสไตล์ Mid Century Modern เนาะต้องบอกก่อนว่าทำไมพีทถึงพูดในสไตล์นี้นะครับเพราะว่าพีทมองว่าเป็นสไตล์ที่น่าสนใจและมีความเรียบง่ายในแบบฉบับของสไตล์นี้นะครับคือมันเป็นสไตล์ที่ก็หาซื้อเฟอร์นิเจอร์ได้ง่ายนำมาตกแต่งได้ง่ายใช้สีต่างๆได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับซึ่งก่อนหน้านี้พีทก็ได้พูดการตกแต่งสไตล์อื่นไว้แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นในสไตล์ Coastal Style นะครับหรือว่า Baroque เองก็ตามเพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีคำถามมีข้อสงสัยใดๆอะไรก็ตามนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube เองก็ดีหรือว่าทาง Inbox Facebook ก็ดีนะครับมีข้อสงสัยในเรื่องของปัญหาคอนโดการตกแต่งสไตล์ต่างๆมีปัญหาในเรื่องเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็พิมพ์มาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับก็เช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอดมินก็ตามหรือพีทเองก็ตามเนี่ยก็จะเข้าไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเทปต่อไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสไตล์ใดๆก็ตามหรือว่าปัญหาคอนโดเช่นเคยในการออกแบบตกแต่งต่างๆก็ตามเนี่ยก็รอติดตามนะครับว่าเทปหน้าจะเป็นอะไรไม่บอกหรอกส่วนเทปนี้นะครับพีทต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ